สวัสดีครับผมแซมจาก Sagio Tennis นะครับเช้านี้ผมยังไม่ได้เข้าร้านนะครับแต่ว่ามีอัปเดตสำคัญจาก Solingo มาเล่าให้ฟังนะSolingo เป็นแบรนด์เทนนิสที่มีอายุมาประมาณ15ปีแล้วนะครับแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนกับ Founder นะฮะแล้วก็เขาก็ได้ส่งไม้เทนนิสรุ่นใหม่ที่ยังอยู่ในขั้นตอนโปรโตไทป์มาให้ได้ลองกันนะครับจำนวน20กว่าไม้นะก็บางไม้เราก็สามารถที่จะขายให้ลูกค้าได้ถ้าสนใจนะครับเรามาดูกันอันนี้คือไม่ใช่ Solingo Blackout นะอันนี้เป็น Solingo M3 หรือว่า M3 นะครับซึ่งเป็นไม้ที่เป็นไม้คอนโทรลนะครับสเปคหน้า99นะครับหน้า99น้ำหนักมี2น้ำหนัก305กรัมกับ290กรัมแต่ว่าแพทเทิร์นเนี่ยทั้ง2สเปคเนี่ย16x20นะทีนี้โซลิงโก้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของสปินมานานแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้เขามาทำไม้ที่มันจะตอบโจทย์เกมสมัยใหม่มากขึ้นนะครับซึ่งเน้นการตีแฟลตมากขึ้นเน้นการสวนลูกเร็วนะครับ fast rally นะฮะก็เขาได้ทำไม้ในอดีตเนี่ยเขาทำไม้ออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ว่าที่เราจะคุ้นชื่อกันเนี่ยก็จะเป็นSolingo Blackout นะครับซึ่งเป็นไม้ power นะครับกับ Solingo Whiteout ซึ่งเป็นไม้คอนโทรลนะครับทีนี้Solingo M3 เนี่ยเป็นโปรโตไทป์ตัวนี้มันจะเข้ามาแทนที่ทั้ง2ตัวหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับแต่ว่ามันจะเข้ามาปิดแกปตรงกลางพอดีนะครับว่าคนชอบ Solingo Blackout เพราะว่า power มันดีใช่ไหมแต่คอนโทรลไม่พอนะครับส่วน Solingo Whiteout ก็เป็นไม้คอนโทรลที่ power น้อยเกินไปสำหรับหลายๆคนนะรวมถึงผมด้วยนะครับก็เมื่อก่อนผมก็ตี Solingo ไหวนั่นแหละแต่ว่าพอเราแก่ตัวลงนะเราก็ยังไม่ถึงกับต้องไปตี Blackout นะครับเนี่ยจะเป็นคำตอบนะครับ Solingo M3 นะฮะรูปร่างเนี่ยมันก็จะเป็นไม้ Mid Plus ทั่วๆไปนะครับเป็นสี glossy black นะครับเป็นสีดำเงานะฮะซึ่งอันนี้ไม่ใช่สีที่เป็น Final Paint นะตัว Final Paint มันจะออกมาปลายปีนี้นะครับและชื่อทางการเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเท่าที่ผมได้คุยกับ KT ซึ่งเป็น founder ของ Solingo เนี่ยเขาบอกว่าไม้ตัวนี้ถูก co-develop โดย Solingo และ RPNY นะครับ RPNY แล้วก็เป็นคนที่ custom ไม้เทนนิสให้กับ pro player หลายๆคนนะฮะรวมถึงอังเดร อากาซี โนวัค โจโควิชและคนอื่นๆอีกมากมายนะครับก็องค์ความรู้ต่างๆที่ RPNY เขามีครับมันอยู่ในแร็กเก็ตตัวนี้แหละนะครับ Solingo M3 นะฮะโอเคทีนี้เขาส่งมาให้ผมทั้งหมดเนี่ย4รุ่นนะครับเนื่องจากว่าแร็กเก็ตทั้งหมดยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะอันนี้เป็นรุ่น M3 ทั้งคู่แต่ว่าตัวนี้เป็น M32 ตัวนี้เป็น M33 นะครับทั้งคู่มีความแตกต่างกันในเรื่องของ head shape นะครับซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดสเปคมันต่างกันเนี่ยมันจะต่างกันที่น้ำหนักหรือว่าbalance หรือ spring pattern แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน้ำหนักกับ balance มันเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่า head shape เนี่ยอันหนึ่งจะดูแบบเรียวจะดูแบบเป็นรูปทรงไข่คล้ายๆกับ Wilson Blade กับอีกอันหนึ่งรูปทรงจะกว้างขึ้นนะครับจะคล้ายๆกับ Head Gravity นะฮะก็เขาเชื่อว่า1ใน2อันนี้จะเป็น racket ที่หลายๆคนชอบนะครับซึ่งเขาก็ได้ให้หินกับผมแล้วว่าเขาน่าจะเลือกตัว M32 เนี่ยมาเป็นตัว Final racket ของเขานะฮะซึ่งพวกเราได้ลองนะครับก็พบว่าอันดับแรกเลยนะ power เยอะจริงเยอะกว่าไม้ mid plus ทั่วไปเยอะกว่าไม้ control ทั่วไปแค่ compact shot เบาๆเนี่ยมันก็ไปแล้วนะครับอันดับที่2 stability นะครับความนิ่งเสถียรของหน้าไม้โดยเฉพาะด้าน torsional เนี่ยคือใช้แบบตีลูก off center หลายลูกแล้วมันหน้าไม้ไม่พลิกนะครับซึ่งมันเป็นจุดที่คลับ player หลายๆคนต้องการนะครับรวมถึง pro player เขาก็ต้องการไอ้ตัว stability ตัวนี้ด้วยนะครับคือไม่จำเป็นต้องติดตะกั่วเพิ่มเลยนะฮะคือมันมีไม้อีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็น290กรัมที่ผมให้น้องเขาคัสตอมนะฮะโดยการเพิ่มตะกั่วเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ3และ9นาฬิกากับอีกอันเนี่ยผมเพิ่มไปที่12นาฬิกาปรากฏว่าไม่จำเป็นนะฮะก็คือมันสามารถที่จะเวิร์กได้โดยที่ไม่ต้องมีตะกั่วเลยนะครับ
เดิมทีเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาสำหรับแจ็คเคนเนดีนะแจ็คเคนเนดีเป็นนักเทนนิสอเมริกันที่กำลังมาแรงนะครับเป็นเยาวชนอันดับน่าจะท็อป3ของโลกนะตอนแรกผมคิดว่าโอเคมันน่าจะเป็นไม้ที่จะต้องมาคัสตอมเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าพอเราเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องคัสตอมเลยนะครับคือแค่ขึ้นเอ็นให้มันถูกให้มันแมทช์กับไม้ตัวนี้นะครับซึ่งเอาตามตรงนะฮะผมคิดว่าไม้ตัวนี้ต้องขึ้นกับเอ็นที่เบอร์ใหญ่นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากรูตาไก่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะฮะที่ผ่านมาเราขึ้นเบอร์ 1.20 ไปแล้วปรากฏว่ามันรู้สึกมันหลวมๆนะ power มันเยอะเกินไปเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นเบอร์16เลยนะครับ 1.30 แล้วดูว่ามันจะช่วยในเรื่องของstability เรื่องของ control ดีขึ้นหรือเปล่านะครับนอกจากเรื่อง power ที่มันโดดเด่นกว่าไม้ mid plus รุ่นอื่นนะฮะอันนี้ power ดีกว่าเบลดแน่ๆนะครับเทียบเคียงกับ Wilson Ultra Pro 99นะครับแต่คอนโทรลดีกว่ามากนะฮะรู้สึกว่าอันนี้มันให้คอนโทรลที่คาดเดาได้อะว่าโอเคลูกมันจะไปตกตรงนั้นในขณะที่ Ultra Pro อาจจะตีแล้วบอลมันลั่นหลุดออกไปท้ายคอร์ตนะฮะตัวนี้จะคอนโทรลได้ดีกว่าแล้วสปินตัวนี้ดีกว่ามากนะครับกัดบอลได้ดีรู้สึกได้นะฮะพูดถึงเรื่องของสปินนะผมคิดว่าไม้ตัวนี้มันมีไม่ได้มีอะไรที่มันแบบดูภายนอกแล้วเหมือนมันจะสปินดีใช่ป่ะแต่ว่าจังหวะที่มันสปินนะครับจังหวะที่เราบรัชตีบอลปัดบอลมันจะรู้สึกได้ว่าไม้มันจะเฟล็กซ์ทางด้านนี้นะครับคือถ้าตีแฟลตเนี่ยตอนตีด้านนี้ใช่ป่ะด้านนี้ผมจะรู้สึกไม้มันแข็งสติฟนะครับแต่ถ้าเกิดตีบอลแล้วปัดบอลเนี่ยเราโมชั่นของเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะมันจะรู้สึกไม้มันเฟล็กซ์มากขึ้นนะครับมันคล้ายๆกับวิลสันชิฟที่วิลสันทำออกมานะฮะแล้วกำลังจะ discontinue ไปแต่ว่าผมคิดว่า RPNY เขาน่าจะเอาหลักการตรงนั้นน่ะมาปรับใช้กับตัว Solengo M3 ตัวนี้นะครับคือมันเทคโนโลยีนะมันน่าจะเหมาะกับไม้ที่ไม่ใช่ไม้ power แต่ว่าต้องการสปินนะก็ผมแนะนำว่าถ้าสนใจไม้ตัวนี้นะให้มาลองดูที่สนามโนอานะครับคือผมมีอยู่แค่20กว่าอันนะในวันแรกที่มันมาถึงเนี่ยก็น้องๆที่เป็น Demo Specialist เนี่ยเขาก็มาส่องยังไม่ทันตีเลยนะเขาซื้อไปแล้วนะบีมซื้อไปแล้วปิ๊กซื้อไปแล้วก็ผมก็ส่งไปให้นนก็บอกเนี่ยยังไม่ทันตีเลยพี่ผมชอบไม้ตัวเนี้ยมากเลยยังไม่ทันตีเลยชอบทรงแบบนี้รู้สึกฟีลมันดีเวลาอยู่ในมืออะไรเงี้ยก็ซื้อไปอีกคนหนึ่งออกไปแล้ว3อันโดยที่ยังไม่ได้ตีเลยนะครับผมคิดว่าสีเนี้ยมันเป็นสีพิเศษเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้กันนะไม้ที่มันเป็นโปรโตไทป์หรือว่าไม้ที่มันเป็นโปรสต็อกสำหรับเพลเยอร์ที่มันอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านจากแบรนด์หนึ่งไปแบรนด์หนึ่งครับเวลาที่เขาจะสวิตช์แบรนด์เช่นจากเฮดไปวิลสันอย่างวิลสันไปบาร์โบแลตอะไรแบบเนี้ยเขาจะ black out the racket นะฮะก็คือทำไม้ให้เป็นสีดำแล้วก็ยังเพ้นท์ไอ้สเตนซิลเช่นถ้าจากวิลสันไปบาร์โบแลตเขาก็จะใช้ไม้บาร์โบแลตแต่ว่าเพ้นท์เป็นสีดำแล้วก็ใส่ตัวโลโก้ W ไปนะครับสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่ใครๆก็ชอบนะผมคิดว่ามันเป็นสีที่ทำให้แบบเราในเชิงของ business เนี่ยมันทำให้เราขายง่ายนะครับจากประสบการณ์นะลูกค้าถ้ามาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มเพื่อนมาเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้เขาจะไม่ซื้อแร็คเก็ตสีเดียวกันเด็ดขาดนะครับยกเว้นแร็คเก็ตอันนั้นเป็นสีดำนะฮะอันนี้ก็เป็นสีที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะชอบนะผมให้ลูกค้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแฟชั่นน่ะเขาลองนะเขาชอบไม้ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจริงๆมันก็คือยังตีได้ไม่เต็มที่แต่บอกพี่เนี่ยหนูชอบสีอันเนี้ยคือก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสีแบบสีมันแมนมากนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละผมเอาประเด็นนี้ไปคุยกับทางโซลิงโก้นะบอกว่าโอเคคือผมไม่รู้นะว่า Final Paint Job เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงแต่สำหรับประเทศไทยอ่ะเราชอบสีนี้กันนะครับให้เราสามารถทำ Special Order ตอนที่แร็คเก็ตมันออกมาแล้วอ่ะแต่ว่าเราขอสีนี้ได้หรือเปล่าทางโซลิงโก้เขาก็เลิกลักอยู่นะครับแต่สุดท้ายเขาตอบว่าโอเคเขาทำให้ได้นะครับข่าวดีสำหรับเพื่อนๆในประเทศไทยนะจะได้ Solingo M3 สี Black Out ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้นะราคาก็ไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับพวก Wilson Barbalat มันถือเป็นไม้เกรด Pro Stock นะคือถ้าใครได้มาลองจะรู้ว่าไอ้ Flex Profile ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คนที่เคยตี Pro Stock จะรู้ครับว่าไม้ Pro Stock เนี่ยมัน Flex ประมาณเนี้ยมัน Flex แถวๆนี้นะครับแล้วก็หัวไม้มันจะ stiff นิดนึง
นะครับแต่ว่า stability จะเด่นมากนะครับเพราะว่าคนที่เป็น pro player เขาตีแรงเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้ที่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องใช้ไม้น้ำหนักเบาแต่ต้อง stable นะครับเพราะมันตีกันแรงมากแล้วมันตีไม่ค่อยอาจจะไม่โดน sweet spot ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้มันจะเข้ามาตอบโจทย์สำหรับพวก hard hitter นะฮะส่วน N ที่เข้ากับไม้ตัวนี้ณวันนี้เรายังไม่เจอนะครับแต่ว่าคือแจ็คเคนเนดีเนี่ยเขาใช้ Solinco Hyper G นะเราก็ลอง Hyper G ไปมันก็โอเคแต่ผมว่ามันยังได้ดีกว่านั้นนะครับเรายังลองผิดลองถูกกันอยู่แต่เซตอัพที่ผมคิดว่ามันตอนนี้มันโอเคสำหรับตอนนี้ก็คือเส้นตั้งจะเป็น Solinco Hyper G Soft นะฮะแล้วก็เส้นนอนเป็น Solinco Tour Bite Round นะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะลองเปลี่ยนเซตอัพอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นเบอร์16หรือ 16L นะฮะให้มันรู้สึกว่าไม้มันมีความ solid มากขึ้นนะครับคือไม้มันก็ solid อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านี้นะฮะ pattern 16x20มันก็ให้ทั้ง power แล้วก็ให้ทั้ง control ในเวลาเดียวกันนะฮะสำหรับคนที่ชอบไม้ control เป็นหลักนะครับแต่รู้สึกว่าพอตัวเองแก่ลงแล้วเริ่มไม่ไหวอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามาลองนะครับที่สนามเทนนิสโนอาเดี๋ยวเรามีให้ลองทั้ง4รุ่นนะครับก็คืออันนี้เป็นน้ำหนัก290 กรัมนะครับเป็นตัว M32 290นะฮะแล้วอันนี้เป็น M33 290นะครับแรกๆผมตีตัว33ได้ดีนะครับแล้วก็ upper ก็ตีได้ดีแต่ว่าน้องๆที่เหลือตีตัว32ได้ดีกว่าถ้าใครสนใจก็ซื้อไปได้เลยนะเพราะตอนนี้เรามีแค่แบบไม่ถึง20ไม้แล้วนะครับเอาไปทำเดโม4แล้วก็โดนซื้อไปแล้ว3ก็ดีไม่ดีเหลือไม่ถึง12ไม้แล้วด้วยนะครับก็ใครสนใจแวะไปที่ซาชิโอสาขาโนอานะครับจริงๆมีสาขาเดียวแหละก็ที่สนามเทนนิสโนอาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ